ELMO Sound Editor ครับ 912/S ELMO ตัวนี้เป็น ELMO ตัวถ้าเป็นในตระกูล Editor จะเป็นตัวท็อปสุดของ ELMO ครับสามารถพรีวิวได้ในฟิล์มSuper A แล้วระบบของเขาเนี่ยสามารถที่จะเพลย์ฟิล์มได้เหมือนกับเครื่องฉายหนังทั่วไปโดยมีขั้นตอนการดูเนี่ยอยู่3สเต็ปคือ Editor แล้วก็ Manual แล้วก็ Auto Editor คือเปิดแสงสว่างให้กับจอครับเพื่อให้เห็นภาพส่วน Manual คือในการพรีวิวดูนั้นเราใช้มือหมุนดูนะฮะส่วน Auto นี่ก็คือเราฉายเหมือนเครื่องฉายหนังตัวหนึ่งเลยคือจะเพลย์ได้เหมือนกับเครื่องฉายหนังแต่ว่ามันจะโชว์อยู่แค่ในจอเท่านั้นนะส่วน ELMO ตัวนี้เนี่ยใช้ไฟ220เป็นไฟบ้านเรามีการปรับเฟรมเรทมีโฟกัสและสามารถ adjust speed ได้นะให้สปีดช้าเร็วได้โวลูมมีเสียงด้วยต่อเสียบหูฟังได้สปีดของฟิล์มสามารถใช้18หรือ24 per sec ได้นะครับเดี๋ยวจะลองฉายให้ดูนะครับการใช้งานง่ายมากเพียงแค่เรานำฟิล์มสอดเข้าไปแค่นี้เองครับแล้วเราก็เปิดอันนี้คือEditor ก็คือเราหมุนเราใช้มือหมุนตอนนี้มันจะยังไม่มีเสียงนะครับทีนี้พอเข้ามาในส่วนของแมนนวลเนี่ยก็คือว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีเสียงขึ้นมาด้วยเสียงอาจจะดังนิดนึงนะมันขึ้นอยู่กับการละหมุนเร็วหมุนแต่ว่าถ้าเรากดเป็นออโต้เนี่ยมันก็จะเพลย์โดยอัตโนมัติครับเหมือนกับเครื่องฉายหนังปกติการปรับสปีดเราสามารถปรับสปีดเร็วช้าได้อันนี้คือเราปรับสปีดให้ช้านะI'm calling you, doobie-doo-doo. We can share it all beneath the ceiling blue. We'll spend a heavenly day. Now where'd that show go? การทำงานสมบูรณ์ครับตัวเขาสามารถตัวเลขเขานี่ยังเดินอยู่ถือว่า ELMO ตัวนี้ถ้าจะเอาไว้ใช้ตรวจเช็คฟิล์มเนี่ยผมแนะนำได้เลยนะครับเพราะตอนนี้ผมสั่งซื้อฟิล์มอย่างเมืองนอกผมก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวเช็คฟิล์มดูภาพประกอบการตัดสินใจนะครับ